ฮัลโหลสวัสดีครับ มืดไหมมืดอยู่นะ แต่ว่าผมไม่มีโคมไฟแล้วอะโคมไฟผมมันไม่สว่างแล้วเดี๋ยวต้องทำอย่างนี้ ยังไม่นอนหรอครับ ยังครับ โคมไฟผมมันไม่สว่างแล้วอะอันนี้มันไม่สว่างแล้ว โอเคงั้นไว้นี้ก็ได้ ทุกคนคือผมอะจะมาเล่าประสบการณ์ คืออยากได้ฟิลแบบไฟแบบไม่สว่างเกินก็เลยเป็นอย่างนี้แน่วันนี้ผมมีประสบการณ์ผมไปเกาหลีมาแล้วผมมีเรื่องจะเล่า คือเป็นการไปเที่ยวที่ผมอะแพลนเองหมดเลย นั่งทำแผนตั้งแต่แบบวันแรกว่าไปไหนบ้างวันที่ 2ไปไหนบ้างวันที่ 3ไปไหนบ้าง แล้วก็วันกลับไปไหนบ้าง ซึ่งทุกอย่างมันตรงไปตามแผนที่ผมวางไว้หมดจนแบบผมรู้สึกว่าผมดีใจมากที่ทุกอย่างมันแบบตรงตามแผนแล้วแบบเวลามันก็เป๊ะนี่เลยตั้งแต่วันแรกอะผมไปฮงแดใช่ไหมผมเขียนไว้ในเรียกว่าอะไร schedule ว่าผมอะจะต้องถึงฮงแดประมาณ 10 โมงเพราะผมลงเครื่องประมาณ 7:20 แล้วผมก็ถึงฮงแด 10 โมงเป๊ะเลยอะอันนี้ผมอึ้งมากแล้วที่นี้ใช่ไหมพอผมไปฮงแดผมก็ไปกินปิ้งย่างมื้อแรกของผมไม่เรื่องโอเคเปิดไฟก็ได้ปึ๊บโอเคนะเปิดไฟแล้วขอห่อกันใช่ไหมพอคือพอผมไปถึงเกาหลีปุ๊บผมก็มุ่งหน้าไปฮงแดอย่างรวดเร็วเลยพอไปฮงแดเสร็จปุ๊บผมก็เดินเที่ยวไปแบบหักมาดีครับฟิงกี้คือผมก็รีบไปอะไรนะแบงค์ไปเดินดูเสื้อผ้าใช่ไหมแต่ว่าวันแรกอะคือมันคิดอยู่ในแผนอยู่แล้วแหละว่าแบบผมไม่น่าได้เสื้อผ้าจากทำไมวันนี้หน้าผมเป็นแปลกๆผมคิดไปเองฮึบโอเคเพจเอ็กโปเธอรอติดตาฉันมาอุ้ยนั่นแหละแล้วคือพอไปฮงแดใช่ไหมผมก็พูดวนซ้ำไปซ้ำมาจริงๆอะผมมีรูปอยากอวดเยอะมากแต่ว่าคือผมอะอยู่รูปอยู่ในนั้นหมดเลยอะในนี้ไม่น่ามีใน iPad ไม่มีซึ่งต่อเป็นพรีเซนเตอร์งานไม่ใช่ไปร่วมงานเฉยๆผมไปกินปิ้งย่างมื้อแรกในเกาหลีอร่อยมากซึ่งพนักงานในร้านมีแค่คนเดียวเป็นเรียกว่าเป็นคุณลุงแล้วกันเป็นคุณลุงเขานิสัยดีมากเขาเดินมาแบบแบบยินดีต้อนรับแบบดีมากคือผมอะเป็นคนที่ฟังภาษาอังกฤษได้บ้างพูดได้บ้างเป็นนักเรียนเขาให้จะพูดได้ครับผมตอนนี้ผมอยู่ปีเป็นพี่ปี 2แล้วไวมากเลยอะแล้วผมก็ไม่ได้มานั่งไลฟ์อย่างนี้นานมากนานไหมไม่นานล่าสุดเพิ่งไลฟ์ที่เกาหลีไปแล้วทีเนี้ยพอผมเที่ยวที่ฮงแดเสร็จใช่ไหมคือฮงแดผมไม่ได้เสื้อผ้าเลยแล้วทีนี้ผมก็เลยไปพอเสร็จจากฮงแดปุ๊บก็เลยรีบไปที่พักเพราะว่าตอนนั้นเวลาประมาณ 3-4 โมงแล้วพอ 3-4 โมงใช่ไหมผมก็เลย
เข้าโรงแรม ซึ่งโรงแรมผมอะผมไม่ได้เป็นคนจอง ทางขึ้นโรงแรมผมคือภูเขาประมาณ4 ซอย คือต้องเดินขึ้น อันนี้แหละทำผมปวดขามาก แต่ว่าฮงแดที่เที่ยวเยอะมากเลยนะ แต่แค่แบบผมรู้สึกว่าผมยังเดินไม่ทั่ว เพราะว่าเราต้องมีธุระต้องไปทำต่อ ก็เลยยังไม่ได้เดินต่อ เพราะว่าฮงแดกับโรงแรมมันอยู่ไกลกันด้วย แล้วผมก็เลยเข้าโรงแรมเสร็จปุ๊บพักผ่อนเปลี่ยนชุด สิ่งที่ผมทำคือ เราไม่มีแผนว่าเราจะไปไหนต่อในช่วงเย็น ผมก็เลยไปเดินกลางนำคนเดียว ใช่ ผมไปคนเดียว มันเป็นอะไรที่แบบท้าทายมาก เพราะว่านั่นเป็นครั้งแรกที่ผมไปเกาหลี ซึ่งทุกคนฟีลดีแบบดีจนแบบดีมากอ่ะ การเดินทางในที่นั่นผมแบบ แค่แบบบัตร2 ใบอ่ะ แบบทีมันนี่กับ Climate Card อ่ะ คือผมศึกษาทุกวันเลย ผมดูทุกวัน แบบพอรู้ว่าจะได้ไปเกาหลีปุ๊บผมแบบรีบดูว่าต้องเดินทางยังไง อะไรยังไงบ้าง แพลนเองหมด ผมไปเดินกลางนำคนเดียวใช่ไหม คือผมแทบไม่ได้กินอะไรเลยนะ ผมเดินทั่วเลย ทั่วตรงนั้น แล้วผมก็มีแบบ ไปกิน ผมมีร้านหนึ่งผมอยากไปกิน BR Baskin Robbins ซึ่งคนเยอะมาก ผมไม่คิดว่าแบบ คือประเทศไทยเคยเปิด แต่ว่าแบบตอนนี้ไม่มีแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมสวัสดีไปยิงปืนเลเซอร์ไหมไปเซอร์ผมรออยู่ ขอโกโปรติดด้วย ถึงไหนแล้วนะ พอไปข้างนำปุ๊บ ผมก็ไปเดินหารองเท้า เพราะเรามีเป้าหมายคือเราอยากซื้อรองเท้าใหม่1 คู่ เราเก็บตังค์มาเพื่อการนี้ พอเราไปถึงปุ๊บเราก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไปเจอคู่หนึ่งปากผมซิดไปไหมไม่หรอก ไปเจอรองเท้าคู่หนึ่งที่ไทยขาย 3,700 แต่ที่นู่น ก็ขายถูกกว่ากันแค่แบบราคามันแค่ 3,200 ซึ่งมันต่างกันแค่500ถูกไหม500เนี้ยรู้สึกยังไม่คุ้มก็เลยแบบอุตส่าห์มาทั้งทีต้องหาอันที่มันแบบต้องหาอันที่มันถูกและคุ้มค่าแล้วราคาต่างกับไทยมากกว่านี้ผมก็เลยโอเคยังไม่ซื้อห้ามใจตัวเองไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องเดินอีกตั้งหลายวันมาเข้าวันที่2พอผมกลับไปกลับไปโรงแรมแล้วก็นอนซึ่งโรงแรมดีมากโรงแรมเป็นเตียง2 ชั้นอันนี้ชอบวันที่2ตื่น8 โมงเพื่อที่จะไปดงแดมุนเพราะว่าผมอยากไปร้านหนึ่งที่ชื่อว่า Stussy กับ Human Made นะครับพอไปใช่ไหมร้านเปิด10 โมงผมตั้งใจจะไปต่อแถวกันเลยเพราะว่ามีเป้าหมายแล้วยังไงก็ต้องมาร้านนี้แล้วก็ต้องซื้อให้ได้ผมก็เลยเข้าไปยืนต่อแถวเลยไม่ไปถึงตอน9 โมงแถวยังไม่เปิดเลยด้วยนั่นแหละแล้วมันแบบก็ยืนรอไป1 ชั่วโมงพอ10 โมงปุ๊บเขาก็เริ่มรันแถวซึ่งผมคือคนแรกๆผมเข้าไปเสร็จปุ๊บลองเสื้ออยู่มา1 ชั่วโมงแต่ผมแพลนไว้แล้วว่าถ้าผมเข้าสตูซี่ไป1 ชั่วโมงอย่างต่ำแน่นอนแบบก็เลยแพลนไป2 ชั่วโมงแล้วผมก็ออกมาจากร้านนั้นประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งได้แล้วก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการเย่แล้วก็เดินต่ออยู่ดีไปเจอร้านหนึ่งที่มันเป็นรองเท้าแบบเดียวกับที่เราต้องการแต่เป็นคอลแลบเวอร์ชันซึ่งมันดีกว่าแล้วผมก็เลยไปดูราคามันแพงกว่าที่ไทยแค่100 เดียวที่เป็นเวอร์ชันปกติผมก็เลยแบบเฮ้ยจริงปะเนี่ยแล้วก็เปิดเช็คในเว็บไทยว่าแบบที่ไทยขายเท่าไหร่มันขาย 8,000 ผมก็เลยโอเคไม่คิดละซื้อเลยทันทีเรียบร้อยครับโดนไปอีกเสียเงินแล้วเสียเงินอีกไปเกาหลีนะครับต้องจับกระเป๋าให้แน่นแล้วพอเดินอยู่ในคือจุดที่ผมเสียเงินเยอะที่สุดคือดงแดมุนคือแบบสุดจริงอันเนี้ยไปแล้วก็
เจอร้านที่ต้องการ เจอรองเท้าที่ต้องการ เจอเสื้อที่สวยแบบรูดแล้วรูดอีก แต่ว่าผมชอบมากผมแบบคือที่ได้ไปเพราะว่าแบบมีธุระพอดีแล้วก็ได้ไป แต่ก็เป็นครั้งแรก พอไปครั้งแรกใช่ไหมเรา ต้องมีครั้งที่สองละจริงๆอะผมถ่ายวอล์กเป็นแบบถ่ายเล่นๆมันก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายแบบติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มีคลิปที่มันแบบเป็นแบบเต็มแบบทั้งทริปอะไรเงี้ยแต่ว่าอาหารที่นั่นอะส่วนใหญ่จะเป็นกิมจิกับแบบหมูย่างปิ้งย่างแล้วก็มีเมนูหนึ่งที่ผมตราตรึงใจมากปลาหมึกผัดพริกคือมันอร่อยมากผมได้กินแค่มื้อเดียวแต่ว่าแบบมันเป็นมื้อหนึ่งที่แบบโอ้ my god มื้อนั้นฟินสุดๆอะมื้อนั้นอร่อยมากอ่านเมนูทีอ่านแล้วครับพี่หน้าคล้ายจองวอนอินเพนจริงเหรอคะอุ๊ยขอโทษแล้วพอเราไปดงแดมูลเสร็จปุ๊บเรามีเฮ้ยผมไม่ได้แพนผิดผมไม่ได้ไอ้นี่ดูผิดใช่ไหมเนี่ยผมไปไหนมานะไม่ใช่ผมไปที่หนึ่งก่อนที่ไปดงแดมูลเพราะว่าสตูซี่ไม่ได้อยู่ดงแดมูลสตูซี่อยู่ไหนนะอัพกูจอง เนี่ยแผ่นเองมึนเองแล้วผมก็ไปดงแดมูลต่อผมไปเอาท์เล็ตทริปนี้นะโดยรวมนะรูดบัตรหมดไปประมาณ 15,000 15,000นี่คือที่ผมแบบเก็บสะสมมาแล้วคือแบบมันหมดไปในแบบพริบตาเดียวแต่ว่าคือแบบเราตั้งใจเก็บตังค์ไว้เพื่อแบบไปช้อปปิ้งอยู่แล้วก็เลยแบบโอเคอันไหนที่อยากได้ก็จะซื้อแต่ถ้าอันไหนที่ไม่จำเป็นก็ไม่ซื้อแต่แค่แบบแค่2 อย่างมันก็ล่อไปเกือบมือแล้ว ได้ขนมมาไหมได้ขนมมาได้มาเยอะมากแล้วก็กินไปแต่ว่ามันมีอันนึงที่คราวที่แล้วที่ผมมาเปิดไลฟ์ตอนที่ผมอยู่เกาหลีอ่ะมันกินไปใช่ไหมแล้วรสชาติมันแบบมันคือพิทาชิโอมั้งแต่ว่ากลิ่นมันไม่เหมือนพิทาชิโอที่เรากินกันแบบปกติอะผมก็ไม่เข้าใจว่าผมกินอะไรผิดไปหรือเปล่าแต่ว่าผมไม่ได้ดูไว้ก่อนว่าแบบขนมที่แบบเขาฮิตกันอ่ะมันคืออะไรก็เลยแบบหยิบมั่วๆมา แต่ก็กินหลายอย่างก็อร่อยหลายอย่างก็อร่อย แล้วผมก็พอไปดงแดมูลเอาท์เลทใช่ไหม ผมเดินอยู่ตรงนั้นคนเดียว เดินคนเดียวอีกแล้ว ใช่ แต่คือเสื้อผ้าที่เกาหลีอะราคาถูกกว่าไทยมาก ร้านไหนที่แบบเป็นแบบ made in Korea คือแบบถูกกว่าไทยแบบ 50% เลย เพราะว่าแบบอยู่ไทยผมไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าเท่าไหร่ ใช่พูดเยอะเริ่มเหนื่อยต่อแล้วพอเราพี่เอมี่สวัสดีครับก็คนมันร้อนใช่ไหมพอเราไปดงแดมอนใช่ไหมแล้วก็เดินคนเดียวยันประมาณซึ่ง1 ทุ่มที่นู่น1 ทุ่มคือมันไม่มืดเลยจนแบบ2 ทุ่มมันถึงจะเริ่มแบบมืดเป็น1 ทุ่มที่แบบถ้าแบบพ่อแม่บอกว่าอย่ากลับบ้านมืดนั้น1 ทุ่มก็ยังอยู่ได้แต่คือแบบที่ไทยไม่5 โมงครึ่งก็เริ่มมืดละโม้อะไรไม่ได้โม้อะไรแค่มาแบบเล่าเรื่องตอนไปเกาหลีสนุกมากเลยพี่เอมี่สนุกมาก แต่ว่าผมเสียตังค์ไปเยอะมากเลยไม่ใช้คำว่าโม้เขาเรียกว่าเมาส์ถึงไหนแล้วนะ พอเข้าวันที่3ตั้งใจจะไปลอตเต้เวิลด์ซึ่งสิ่งที่แพลนไว้คืออยากจะลองไปเช่าชุดที่เช่าชุดนักเรียนที่เกาหลีเราก็เลยไปร้านหนึ่งแล้วเราก็ไปเช่ามาใช่ไหมทุกคนแต่เราใช้เวลาเลือกชุดเร็วมากเพราะว่าแบบมันมีเวลาจำกัดไปแอนแอคชั่นปะเนี่ยต้องไปครับต้องไปรับน้องปี 1ที่เข้ามาใหม่เป็นพี่แล้วก็ต้องไปรับน้อง ถ้าไปฮงแดอีกแนะนำเกียวดงจูกุมินะนั่นเป็นร้านปลาหมึกผัดโลคอลอะไรมั้ง
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะพยายามจำชื่อไว้เกียวดงใช่ไหมมันอ่านว่าเกียวดงจูกุมิใช่ไหมนะ ลองเล่าเรื่องที่ตลกที่สุดดูสิ ตลก ฮะ ขำสิ พี่อยากถามอะไรตั้งบางอย่างแต่ตัวคนตั้งอึดอัดโอเคเอาว่าผมรู้แล้วกันว่าจะถามเรื่องอะไรแต่ว่า ไม่ถามดีกว่านะครับ เพราะว่าน่าจะไม่ตอบไม่ได้ ไม่อยากตอบ พอเดาได้ว่าเรื่องอะไร สรุปทริปนี้หมดไปกี่บาท คือถ้าไม่รวมมึงกับของแค่ของผมเองอะแค่ของผมเองผมหมดไป15,000 คือผมซื้อเสื้อแบบที่ผมอยากได้เยอะมากวันดีน้องไอ้ตั้นทำไมเด็กออกแบบเข้ามาอยู่ในไลฟ์นี้เยอะจังครับ พี่ชาย ทำรูปหัวใจทำรูปหัวใจขอโทษครับ เมาส์เพลินไปหน่อยขอโทษ ขอโทษนะ ขอโทษครับ I'm sorry Hello from Thailand ว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะ ขอบคุณนะครับทำไมไม่รักออกแบบหรอรักครับพี่รัก โอ้โหพี่มาพูดแบบนี้ได้ยังไง ชื่อร้านคยงดงจุกุมีอร่อยมากถูกเลยโอเคครับหนูแอบถ่ายชาเลนจ์อะไรไปบ้างคือผมไปที่นู่นผมไม่ค่อยได้ถ่ายติ๊กต็อกอ่ะผมไม่ได้แบบเตรียมสิ่งที่พลาดคือไม่ได้เตรียมคอนเทนต์ติ๊กต็อกไปก็เลยแบบบางอันมันจะเป็นคอนเทนต์ซ้ำที่เราเต้นเป็นอยู่แล้วใช่ถึงไหนละพอไปลอตเต้เวิลด์คือไปลอตเต้เวิลด์อ่ะผมไปเล่นในเครื่องนี้มาเครื่องที่มันแบบนั่งแล้วมันก็จะหมุนขึ้นแล้วทีนี้มันก็จะทิ้งลงมาเป็นครั้งแรกที่ผมลองเล่นอะไรแบบนั้นเพราะว่าผมอยากขึ้นไปบนจุดสูงเพื่อมองวิวแต่เชื่อไหมว่าผมอ่ะไม่ร้องเลยไม่กรี๊ดแม้แต่นิดเดียวแต่ขาเก่งแบบเก่งสุดๆอ่ะไม่ผมไม่กรี๊ดเลยจริงๆหนูไปรูปเขาทุกเซตคือเอางี้นะเมื่อวานไปทุกคนเมื่อวานผมไปร้องเพลงให้ทางมหาลัยมาแล้วผมก็ได้รูปเพิ่ม แบบงงๆก็เลยลงรูปเซตนั้นก่อนแต่ว่ายังมีที่ดองไว้อีกเยอะมากเลยยังมีอีกหลายโพสต์ครับไม่ต้องห่วงได้เห็นหน้าผมจนเบื่อแน่นอนต่อเพราะเขาเป็นลอตเต้เวิลด์อาหารในลอตเต้เวิลด์อร่อยมากแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างจะโหดอยู่นิดนึงก็ด้วยความที่เป็นสวนสนุกเป็นปกติแล้วผมก็ไปเดินทั่วในลอตเต้เวิลด์เลยนะแต่ว่าแบบได้เล่นแค่บางอย่างเพราะว่ามันมีอันนึงอยากเล่นแต่ว่าคนต่อเยอะมากแล้วผมไม่ได้ซื้อไอ้นี่อะไรนะfast tag เหรอไม่แน่ใจต้องการรูปจำนวนมากช่วงนี้โอเคอุ้ยผมแอบเห็นนะว่ามีคนจะทำโปรเจกต์ให้ในโปรโมทตรงนี้เร็วเผื่อว่าจะมีใครไปเก็บโปรเจกต์ขอบคุณนะครับที่ทำให้แต่ว่าอย่าหักโหมเกินไปนะครับถ้าเหนื่อยก็พักบ้างนะหาเพื่อนช่วยไปจัดก็ได้นะครับหรือไม่แน่ต้นอาจจะเดินไปวันที่กำลังนั่งจัดอยู่ก็ได้หยอก ไม่เอาเดี๋ยวไม่เป็นอันไม่เป็นอันจัดละแต่คือไปที่นู่นใช่ไหมผมอะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งกลายเป็นว่าผมต้องฝืนตัวเองจนแบบคุยกับเขารู้เรื่องก็เลยได้ความสามารถเพิ่มในการพูดภาษาอังกฤษนิดหน่อยกับไอ้นี่ผมมีพูดภาษาเกาหลีไปบ้างแบบอันเนโอเซโอคัมซามิดาคิดไว้เล่นๆว่าจบช่วงปี3แบบช่วงซัมเมอร์อะไรเงี้ยอยากไปเรียนที่เกาหลีสักแบบเดือนหนึ่งเพราะผมชอบไลฟ์สไตล์ที่นั่นมันเดินทางง่ายมากเลยทุกคนแบบรถบัสแบบรถไฟใต้ดินคือเดินทางง่ายมากผมก็เลยอยากลองไปเรียนดูว่าเราจะแบบเป็นไงบ้างพี่เป็นประธานรุ่น acting เหรอครับพี่ไม่ใช่ประธานนะครับผมเห็นว่า
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ประธานรุ่น acting ครับ เป็นพี่เกรซนะครับพี่เกรซเป็นประธาน แล้วก็พี่เมจิเป็นรองประธาน ชอบเกาหลีทุกอย่างยกเว้นบันได อ๋อ อันนี้คือต้องบ่นหน่อยคือผมอะเจอทั้งเนินเขาสูง เนินเขาสูงไม่พอ เจอบันไดแล้วบันไดอีก ลงไปร้านไหนก็ต้องเดินลง พอเดินลงเสร็จปุ๊บก็ต้องเดินขึ้น ผมก็เลยจะไม่ค่อยลงไปรถไฟใต้ดินเท่าไหร่เพราะว่ามันเดินไกล ชอบดูซีรีส์เกาหลีไหมผมชอบดูซีรีส์เกาหลีมาก แล้วแบบพอเราชอบดูใช่ไหมเราก็เลยแบบรู้พื้นที่บางอย่าง ผมติดรุ่นนี้ต้องทำอะไรไหมครับ หรือเราเปิดเทอมอย่างเดียว เอ่อ ตอนนี้น้องสามารถลงทะเบียน iStar s w o แล้วก็ในระบบ iStar s w o มันจะมี เรียกว่ารหัสนิสิตที่เราต้องไปเปลี่ยนรหัสอะไรสักอย่างเพื่อเข้าเว็บสวูซูพีมสวูหรือสวูซูพีมนี่แหละแล้วน้องก็จะได้ที่ใส่มันจะขึ้นเป็นหน้าที่มันจะมีตารางเรียน แต่ว่าพี่คิดว่าตอนนี้ตารางเรียนน่าจะยังไม่ออกน่าจะต้องรอไปอีกนิดนึงถ้าสงสัยอะไรสามารถถามลงกลุ่ม acting 18-19 ได้เลยพี่ๆมีคำแนะนำให้ตลอดครับไม่ต้องห่วงเอาละเข้าสู่โหมดพี่เฉยมา มาทั้งสอนน้องสมัคร iStart แต่ถ้าทำ iStart แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วทำ iStart แล้วก็เข้าสู่พิมพ์สวูจบครับผมมีอะไรถามลงกลุ่มได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจพี่ๆต้องช่วยน้องๆอยู่แล้วฉันไม่ได้มาถึงภาพรูปหัวใจพอผมกลับมาไทยอ่ะตั้งชื่อ TikTok ให้หน่อยค่ะจะซิ่วทำฮะใครจะซิ่วนะขอมามีหน่อยครับมามีเอตันจะไปคอนบางทันไหมไม่ผมไม่ไปผมไม่ไปไม่หรอกไม่มีทางไม่มีทางไม่ไปผมซื้อ membership แล้วเตรียมกดแล้วแค่นั้นแหละมีผลงานอะไรบ้างคะเราติดตามตอนนี้กำลังจะมีซีรีส์จักรวาลใจครับ My Universe เร็วๆนี้น่าจะเดือนหน้าต้องรอดูพรุ่งนี้ตั้นไปมอแมทช่วงนี้ตั้นปิดเทอมอยู่ครับจะกดทันไหมนั่นสิครับคือผมอยากไปมากแต่ว่าแบบจะกดได้ไหมอันนี้อีกเรื่องนึงผมยอมไม่กินข้าวทั้งเดือนเลยเอางี้ดีกว่าลงพีเซลลงแล้วเรียบร้อยพี่ถ้าพี่แย่งบัตรผมนะ นั่นแหละต่อกันที่เกาหลีนะครับคือผมคิดว่าแบบช่วงปี3ที่แบบเรียนจบปี3ใช่ไหมช่วงซัมเมอร์ผมจะไปเรียนที่เกาหลีสักเดือนหนึ่งใช่แล้วผมก็เลยคุยกับแม่ว่าอยากไปจริงลองแพลนไว้เล่นๆดูว่าแบบมีโอกาสจะได้ไปไหมเพราะว่าการที่เราได้ไปแบบเรียนรู้ที่นู่นมันก็อาจจะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เราได้แบบเรียนรู้ชีวิตเพิ่มเติมหาประสบการณ์แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเราต้องเรียนภาษาเกาหลีก่อนไม่งั้นถ้าไปเรียนที่นู่นเลยแบบไม่รู้ภาษาเกาหลีเลยมันจะไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวเราจะเป็นคนฟังอยู่หน้าคอนเอง ไม่เอาผมไม่อยากเป็น1 คนที่ไปนั่งฟังอยู่หน้าคอนนะมันจะร้องไห้อะมันไม่ได้เห็นหน้าไอ้ต้นเมนใครครับเมน JK เมนพี่จองกุ๊กแล้วผมก็ไปเกาหลีใช่ไหมแล้วผมซื้ออัลบั้มบางทันกันมาด้วยหนึ่งอันท้วนแบบอาลีลังเฮ้ยวันนี้ใส่เสื้อเชียร์นอนเหมือนกันเลย อุตส่าห์ปิดยังเห็นอีกเหรอ
มีเพลงอะไรแนะนำไหมครับ ดีใจที่ไม่มีเธอครับ นี่แล้วแกะบ้างไหมแกะแล้วเอ้ยลืมถ่ายลงเลยอะตอนนี้เหมือนเราจะนั่งตัดผมเลยเพลงดีถูกครับเพลงดีครับ ชอบ MV มาก ผมรู้ไหมสิ่งหนึ่งที่ผมโหลดในแอปแดง ในแอปแดงเพื่อตอนขึ้นเครื่องไปดู ผมโหลดแค่สิ่งเดียวคือ เพลงดีใจที่ไม่มีเธอ MV ปล่อยไว้ที่ผมบินพอดีไง ผมก็เลยแบบโหลดไปดู แล้วเมนมาไหมเมนมาไหมคืออะไรนะ แกะบักอ๋อมันไม่ใช่สุ่มอ่ะ ผมได้มาครบทุกคนเลย ใช่ ตอนนี้แบตผมเหลือ18อีกสักแป๊บนึงผมจะไป แต่ว่าเขาบอกว่าแบบพวกแบบเครื่องสำอางกับแบบบวมบวม บำรุงอ่ะ ถูก แล้วมันก็ถูกจริงๆ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ซื้อจุ๊บซิ่ง อะไรคือจุ๊บซิ่งไม่เคยได้ยิน อันนี้ครั้งแรกเลยที่เห็นคำว่าจุ๊บซิ่ง อะไรคือจุ๊บซิ่ง ตอนนี้เหมือนกำลังจะตัดผม จุ๊บแล้วบิดรถแมน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขัดใจผมมากคาวินไคคอลแลบ JK มาตอนที่ผมใช้เงินไปเยอะมาก ซึ่งผมไม่สามารถซื้อได้แล้วอันนี้ซื้อไม่ได้จริงๆ คือมันมีแบบหลายตัวมากที่สวยอะแต่ว่าแบบซื้อไม่ได้จริงๆอันเนี้ยหมดตูด อุ้ยขอโทษครับ เดี๋ยว20ผมจะไปแล้ว เปิดเพลงฟังเดี๋ยวเงียบไปหน่อย แล้วพอวันที่4ใช่ไหมวันที่4ผมเตรียมตัวกลับ สิ่งที่ทำคือเรานั่งไป Soul Station ผมดู MV ทิ้งไว้ เมื่อไหร่จะได้ไปมีงานไปเจอไอ้ตั้นเฮ้ขอโทษค่ะ อันนี้ดังเกินครั้งคราวที่เรื่องราวจะไม่คิดถึงนิดหน่อยของคนที่เคยให้กันฉันทิ้งมันไปแล้วรักที่เราเคยฟังฉันไม่ฟังมันอีกนาทีที่พลาดไปคิดว่ามันคงดีถ้าเราไม่ลาก็แค่ไม่มีเธอใช่ไหมก็แค่ไม่มีกันต่อไป FC เพจนะสวัสดีครับพี่ปิวไม่ได้เจอนานมากคงดีดีใจที่ไม่ต้องรอเธอทุกวันดีใจที่ไม่ต้องคอยโทรหากันบอกตัวเองซ้ำๆให้หัวใจได้ยินว่าดีใจจริงๆที่ไม่มีเธอดีใจที่ทุกเช้าไม่เจอข้อความดีใจจนน้ำตามันไม่หยุดไหลบอกตัวเองเอาไว้ทั้งที่ในหัวใจดีใจไม่ไหวที่ไม่มีเธอแล้วผมจะไปแล้วนะทุกคนอีก3 นาทีฉันคงไม่เหลือหัวใจให้เธอใช่ไหมโยนมันทิ้งไปให้เหลือเพียงความทรงจำฟิล์ม
ไปเท่าไรยิ่งเจอสักเท่าไรยิ่งฝืนใจเท่าไรฝืนใจต่อไม่ไหวจะทิ้งเธอไปให้ไกลเดินที่จะเดินไปในวันที่เธอหายคงไม่อยากอะไรทนเอาไว้ในใจแบบนี้คงดีดีใจที่ไม่ต้องรอเธอทุกวันดีใจที่ไม่ต้องคอยโทรหากันบอกตัวเองซ้ำๆให้หัวใจได้ยินว่าดีใจจริงๆที่ไม่มีเธอดีใจที่ทุกเช้าไม่เจอข้อความดีใจจนน้ำตามันไม่หยุดไหลปลอบตัวเองเอาไว้ทั้งที่ในหัวใจดีใจไม่ไหวที่ไม่มีเธอรักเธอเท่าไรแล้วเธอนั้นดีใจบ้างไหมเธอพูดความจริงจากใจเธอยังคิดถึงฉันไหมเพราะไม่มีเธอฉันไม่มีความสุขเลยบอกตัวเองซ้ำๆให้หัวใจได้ยินดีใจที่ทุกเช้าไม่เจอข้อความดีใจจนน้ำตามันไม่หยุดไหลปลอบตัวเองเอาไว้ทั้งที่ในหัวใจดีใจไม่ไหวที่ไม่มีเธอทุกคน20แล้วผมจะไปแล้วนะ ไว้เดี๋ยวมาเมาส์กันใหม่ แต่ว่าเอาจริงๆอยากไปเกาหลีอีกมากเลยใช้แบตด้วยนะนะครับแบตจะหมดเลยต้องไปฝันดีครับฝันดีครับฝันดีครับ ไว้ว่างๆเดี๋ยวมาไลฟ์อีกนะเริ่มอยากท่องโลกจริงฝันหวานครับฝันหวานเหมือนกันนะครับผมอยากฝันว่าผมได้ไปเที่ยวกุดไนท์ครับทุกคนบ๊ายบายไว้ว่างๆมาไลฟ์อีกฝันดีครับ